สวัสดีค่ะ กล้วยกล้วย สวัสดีกับวันเมาๆนะคะวันนี้ก็มากินกันที่บีเทิร์นกับพี่ออยค่ะพี่ออยทำอะไรเมาแล้วใช่ไหม เมามากเลยค่ะกำลังเล่นโซเชียลแคมตอนนี้พูดช้านิดนึงนะคะเพราะเมา โอเคพี่เก่งเมายังดูมวยอยู่ค่ะ เอากล้วยทับหน้า เด็กสุดเลยในเนี้ย หมดไปหลายหมื่นเนาะ ค่ะเบาๆมาสุขนานอยู่ ลูกนาน นี่แหละ โอเค มวยอะไรวะ พี่โป้เป็นไงเมายัง ปูจะไปแข่งปูจะไปช้อปปิ้งแล้ว น่าฟินมากน่าฟินมาก ไม่สวยนะ ลูกเชียร์มวยมา ถ่ายเมาแล้ว อ๋อหายเมาแล้ว ไม่เคยเห็นมวยอะไรค่ะ ไม่สวยนะแต่ผู้ชายนัดเยอะด้วยอย่า กุ้งเหรอลูกหน้ามือยาวผู้ชาย นี่เจ๊ดูมวยหล่อมากใช่ดูมวยหล่อมาก พี่เติ้ลลูกสาวพี่เติ้ลน่ะลูกสาวพี่เติ้ลน่ะกังวลมากที่ไม่สนุกเลย มันไม่ได้ตั้งใจเป็นอย่างนั้นอย่าไปซีเรียสอะไรกับมันดีกว่า เอ๊ะมันได้ไปไหม มันเห็นความสำคัญอยู่แล้วแต่ว่าบางทีมันแบบมันออกมาคลายเครียดอย่าไปอะไรกับมันมากนะรู้ปะ แม่ฝากใจนะ อ่ะยิ่งสบาย มันไปแล้วเหรอ ต้อนรับสมาชิกห้องใหม่ค่ะเย็นดีเมื่อกี้ทำเมาแล้วเหรอ พอพารถเปล่าค่ะ เปล่านะคะ ดู ดูด้วยก็เลยดูอะไรดูนะคะดู งดไปยังงานงดหลายอันนี้หนูฝากใจทุกแม่เด้อ ดูความตั้งใจของนางกระเทยเชียร์มวยกันค่ะย่องดูตากูเมามาก นี่วันนี้ไปกินไอเนอร์สีฟ้ามาหลก สวย พี่ออยกินให้พี่ออยบอกว่า สวยหรอ ตอนเขาอยู่คาลิโซ่เขาก็กิน หวานจะตาย หวานจะตายปะ จริง ทุกคนขอเสียงสองด้วยค่ะ หวานจะตายเนี่ยตอนอยู่คาลิปโซนี่ก็กิดตรงใต้ตาตรงนี้ก็หวานมาก ขอเสียงหนึ่ง ตอนอยู่คาลิปโซก็กรีดหวานมากจริงไม่พูดเล ขอย เสียงสอง จริงๆนะคะนี่พูดเลยว่าเป๊ะซิม พี่กิ้งขอเสียงหนึ่งเลยค่ะ เสียงหนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอเสียงสอง สวัสดีครับ เสียงหนึ่งคือเสียงใหญ่ เอาเหรอเอาใหม่ ขอเสียงหนึ่งค่ะ สวัสดีครับ เสียงสองค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเสียงหนึ่งด้วยค่ะ สวัสดีครับ ขอเสียงสองด้วย สวัสดีค่ะ ทักทายเสียงหนึ่งก่อน สวัสดีค่ะ เด็กสาวก่อนนะครับเพื่อนๆแม่ฝากใจแล้วค่ะ พี่มอสเสียงหนึ่ง สวัสดีครับ เสียงสองมา สวัสดีค่ะ เสียงหนึ่งค่ะ เสียง สวัสดีครับ พี่เรากำลัง เสียงสอง สวัสดีค่ะ ทะเลเสียงหนึ่งมาก่อนเร็ว เดี๋ยวโป๊ะ สวัสดีครับ ตอนแรกเนี่ยเสียง สวัสดีครับ ไม่ใช่เนี่ยเสียงสอง ชัดเบา สวัสดีค่ะ ๆเสียงหนึ่ง สวัสดีครับ ไม่ใช่ สวัสดีครับ ไม่ใช่ สวัสดีครับ ไม่ใช่ อุ้ยสวัสดีครับ มันก็ยิ่งด่านไปอีก มันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะขอเสียงหนึ่งน้องมีนะคะ โอ้ยเธอ สวัสดีครับ โอ้ยกล้วยอ่ะ สวัสดีค่ะ เสียงสอง โอ้อะไร โอ นะ เคเดี๋ยวก่อนเชียร์มวยเชียร์มวย ไม่ถึงครับขาดไม่ถึงเลยกินงูกินงูนะอยากกินงูว่างั้นดึงขามีดึงขา เฮ้ยตลาดกู ผู้ชายหล่อมากค่ะ หาตลอดเลย ควยดูควยดูควยดี เลิศจ้ามาอยู่นี่มาเชียร์มวยอ่ะเลิศมากินเหล้าไปเชียร์มวยไปเลิศโอเคบ๊ายบายกินเบียร์ก่อน